มีบทสวดมนต์บทไหนไล่พายุได้บ้างไล่พายุไม่ได้ไล่อย่างอื่นได้ไหมสภาพมันจะไปสวดมนต์ยังไงวัดยังน้ำท่วมวัดยังน้ำท่วมสภาพนะฮะหลวงพ่อยังพายเรือนะฮะล่าสุดหลวงพ่อพายเรือแล้วหนึ่งน้ำท่วมหลังคาโบสถ์โอ้ยสภาพวัดยังน้ำท่วมนะฮะเอาอะไรมาสวดมนต์การภาวนาโดยไม่ลงมือทำไม่มีผลนะฮะการสวดมนต์ภาวนาโดยที่เราไม่ลงมือทำไม่เกิดผลนะฮะมันไม่ได้ช่วยไปเปลี่ยนแปลงกฎธรรมชาติพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แล้วนะฮะกฎธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต่อเมื่อเราร่วมมือร่วมใจกันแต่มา